ตอนนี้มีโพสต์ที่กำลังเป็นไวรัลในสื่อโซเชียลบอกว่าใครเป็นคนกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนที่แตกต่างจากธนาคารที่ตอนนี้ค่าเงินกีบของเราต้องเกิดวิกฤตซึ่งคำตอบก็ได้เขียนเอาไว้ว่าผู้ที่ถือเงินตราที่ไม่ได้ถูกกฎหมายและฉวยโอกาสในการสร้างกำไรในการแลกเปลี่ยนเงินตราซึ่งตอนนี้ก็มีสื่อออนไลน์หลายสื่อนะคะได้ออกมาพูดถึงประเด็นค่าเงินกีบของสปป.ลาวที่ตอนนี้อ่อนค่าร่วงลงอย่างหนักทำให้คนเวียดนามตอนนี้ที่อยู่ในสปป.ลาวกำลังทยอยหนีออกจากประเทศเพราะว่าอัตราค่าเงินกีบนั้นแทบจะเท่ากับเงินดองของเวียดนามแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะที่คนเวียดนามเข้ามาทำงานในลาวก็เพราะว่าค่าเงินกีบของลาวนั้นยังดีกว่าค่าเงินดองของเวียดนามแต่ว่าตอนนี้ค่าเงินกีบร่วงลงอย่างหนักเพราะฉะนั้นก็ไม่มีประโยชน์ที่คนเวียดนามจะมาอยู่ในประเทศลาวอีกต่อไปทำให้ปัจจุบันนี้ทางด้านรัฐบาลลาวได้ออกมาประกาศด่วนค่ะโดยรัฐมนตรีกระทรวงการเงินสันติภาพพรหมวิหารได้ออกมากล่าวต่อที่ประชุมสภาแห่งชาติลาวสมัยสามัญครั้งที่ 7ว่าในปัจจุบันนี้รัฐลาวกำลังศึกษาเพื่อเตรียมปรับฐานเงินเดือนขั้นต่ำที่สุดของรัฐกรเจ้าหน้าที่รัฐตำรวจทหารรวมถึงพนักงานบำนาญขึ้นเป็นเดือนละ2 ล้านถึง2 ล้าน2 แสนกีบจากปัจจุบันฐานเงินเดือนต่ำสุดของรัฐกรอยู่ที่1 ล้าน8 50,000 กีบซึ่งจะทำให้รัฐบาลมีรายจ่ายในงบประมาณที่เป็นเม็ดเงินเพิ่มขึ้นประมาณ 8-18% ซึ่งคาดว่าจะสามารถนำฐานเงินเดือนใหม่ไปใช้ได้ในปี 2568 โดยรัฐมนตรีกระทรวงการเงินลาวได้กล่าวว่าการปรับฐานเงินเดือนครั้งนี้เป็นผลจากสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันที่กำลังประสบกับปัญหาอัตราเงินเฟ้อที่กำลังพุ่งทะยานสูงขึ้นขณะที่ค่าเงินกีบกำลังอ่อนค่าลงอย่างหนักทำให้ส่งผลต่อการดำรงชีพของรัฐกรและเจ้าหน้าที่รัฐโดยรัฐลาวได้ให้งบประมาณเงินเดือนของรัฐกรมีความสำคัญอยู่ในลำดับต้นๆจึงจำเป็นต้องมีการปรับปรุงโครงสร้างเงินเดือนให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจซึ่งปัจจัยหลักในการปรับฐานเงินเดือนขั้นต่ำให้กับรัฐกรจะต้องขึ้นอยู่กับรายรับของรัฐบาลลาวเป็นสำคัญโดยก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อปีที่ผ่านมารัฐลาวก็ได้มีการปรับฐานเงินเดือนของรัฐกรขึ้นเป็นเดือนละ1 ล้าน 7 แสนกีบและก็มีการเพิ่มค่าครองชีพให้เดือนละ 150,000 กีบโดยต่อมาในปีนี้ก็ได้มีการปรับฐานเงินเดือนขึ้นเป็นเดือนละ 1 ล้าน 8 50,000 กีบแล้วก็เพิ่มเงินค่าครองชีพให้อีก 150,000 กีบเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของรัฐกรและพนักงานของรัฐโดยมีคนลาวหลายคนได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นอัตราค่าเงินกีบในสปป.ลาวค่ะบอกว่าอัตราของธนาคารดูเหมือนจะแปลกๆเหมือนกับไม่มีเงินจริงสำหรับคนที่ต้องการเห็นได้ชัดว่าแม้แต่ธนาคารเองยังขาดเงินตราต่างประเทศเหมือนกับเป็นอัญมณีที่หายากแตกต่างจากเงินกีบเพราะฉะนั้นในลาวจะมีกฎหมายไปทำไมบางคอมเมนต์ก็บอกว่าโดยพื้นฐานแล้วสินค้านำเข้าราคาสูงถ้าเกิดรู้จักผลิตเองแล้วก็เลิกนำเข้าเชื่อได้ว่าค่าเงินในประเทศน่าจะดีขึ้นกว่านี้บางคอมเมนต์ค่ะคนลาวก็บอกว่าฉันอยากจะรู้จริงๆว่าใครเป็นเจ้าของสกุลเงินถ้าไม่ใช่ธนาคารคนลาวบางคนก็มาแสดงความคิดเห็นบอกว่าเนื่องจากลาวเนี่ยรับเงินทั้งหมดสมมุติว่าคนลาวไปเวียดนามลาวไปซื้อของเวียดนามถ้าเกิดคนเวียดนามไม่ยอมรับเงินกีบคนเวียดนามมาซื้อของลาวแล้วคนลาวจะรับเงินต่างประเทศไปจ่ายได้ยังไงบางคอมเมนต์ก็บอกว่ากฎหมายศักดิ์สิทธิ์แล้วหรือเปล่าในประเทศลาวทำไมแค่ปัญหาอัตราแลกเปลี่ยนเงินจากปัญหาเล็กๆถึงกลายเป็นปัญหาใหญ่แบบนี้เหมือนกับไม่มีใครสามารถมาดำเนินการแก้ไขได้เลยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าไปซื้อของที่ร้านพอเงินขึ้นคนขายก็คิดราคาใหม่คนหาเช้ากินค่ำจะไปหาเงินทันได้ยังไงอัตราแลกเปลี่ยนลดต่ำลงทุกๆวันและบางคนก็มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าอย่างนี้หมายความว่าธนาคารมีเงินไม่พอแล้วหรือเปล่าแล้วก็มีหลายคนนะคะมาคอมเมนต์บอกว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าใครเป็นผู้กำหนดอัตราค่าเงินกีบทำไมถึงตกต่ำแบบนี้หรือว่ากำลังจะมีธนาคารเงาที่กำลังทำให้หัวหน้าธนาคารเป็นเหมือนกับตัวแทนธนาคารเอง
ซึ่งล่าสุดนะคะทางด้านเพจลาวไทยก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นคำชี้แจงของผู้ว่าการธนาคารสปป.ลาวที่บอกว่าเงินกีบตอนนี้อ่อนค่าเพราะโครงสร้างเศรษฐกิจและการผลิตไม่สมดุลกับการจ้างงานโดยมีการชี้แจงคำถามของสมาชิกสสในประเด็นของอัตราเงินเฟ้อการควบคุมอัตราแลกเปลี่ยนรวมถึงการบริหารเงินตราต่างประเทศโดยกล่าวว่าในปัจจุบันสปป.ลาวกำลังเผชิญกับปัญหาอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินของประเทศที่ไม่แข็งแกร่งเพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจและการผลิตในสปป.ลาวไม่สมดุลกับการบริโภคจึงส่งผลให้เกิดปัญหาเศรษฐกิจในระยะยาวเพราะฉะนั้นหากมีเงินทุนสำรองตอนนี้เงินทุนสำรองของลาวนั้นค่อนข้างต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับมาตรฐานจะต้องมีการควบคุมการนำเข้าซึ่งถ้าอัตราการนำเข้าลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับพันธบัตรที่ลาวมีจะใช้ระยะเวลาในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับสถานะการเงินของประเทศซึ่งในปัจจุบันนี้อัตราของสกุลเงินตราต่างประเทศกำลังขาดแคลนอย่างต่อเนื่องเศรษฐกิจของลาว60-70% ต้องพึ่งสินค้านำเข้ารวมถึงบริการต่างๆทำให้อัตราแลกเปลี่ยนของเงินกีบผันผวนซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อราคาสินค้าที่ต้องนำเข้าและปัญหาเงินเฟ้อในลาวก็เป็นปัญหาที่จัดการได้ยากเพราะว่าเกิดจากอัตราแลกเปลี่ยนและอัตราค่าเงินกีบซึ่งเป็นระยะเวลา5 เดือนแล้วตั้งแต่ต้นปี 2024 ที่ค่าเงินกีบของลาวนั้นอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ปัญหาเงินเฟ้อก็มีเปอร์เซ็นต์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆโดยสปป.ลาวยังมีความมั่นใจในเศรษฐกิจที่ค่อนข้างต่ำปัญหาต่างๆก็ยังคงมีอยู่โดยเฉพาะความจำเป็นในการควบคุมเงินตราต่างประเทศจะต้องมีการควบคุมให้คงที่มากขึ้นเพื่อลดปัญหาค่าเงินและปัญหาอัตราเงินเฟ้อโดยอาจจะต้องเพิ่มการส่งออกเพื่อเพิ่มกระแสเงินสดที่แท้จริงซึ่งในปัจจุบันนี้ในสปป.ลาวมีบริษัทที่จดทะเบียนทั้งหมด 3,300 บริษัทรวมถึงบริษัทที่นำเข้าส่งออกซึ่งมีจำนวนทั้งหมด 1,178 บริษัทเพราะฉะนั้นอาจจะต้องทำให้บริษัทเหล่านั้นเปลี่ยนบัญชีเพื่อติดตามและควบคุมการนำเข้าส่งออกทั้งหมดเพื่อนำเงินเข้ามาในประเทศพร้อมกับจะต้องจัดการรายได้จากแหล่งอื่นๆเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะการท่องเที่ยวหากพิจารณาตามสถิติในปี 2023 มีรายได้เกือบ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพราะฉะนั้นจะต้องอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเยือนสปป.ลาวมีการอำนวยความสะดวกระหว่างการเดินทางลาวไทยลาวเวียดนามลาวจีนโดยในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้การเดินทางระหว่างประเทศจะมีการเปิดให้สามารถใช้ QR Code สแกนการจ่ายเงินระหว่างไทยและลาวเพราะฉะนั้นคนลาวที่ต้องการซื้อสินค้าไทยหรือคนไทยที่มาจับจ่ายใช้สอยและท่องเที่ยวในสปป.ลาวก็ไม่จำเป็นจะต้องแลกเงินแล้วเพราะว่าสามารถใช้ QR Code สแกนในการจ่ายเงินทำให้นักท่องเที่ยวไม่ต้องไปแลกเงินนอกระบบโดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะมีคอมเมนต์จากคนลาวที่ชื่อว่ากุมภาเขาบอกว่าตอนนี้อยากจะรู้ว่าเงินสำรองหายไปอยู่ไหนหมดแล้วทำไมเมื่อก่อนไม่เก็บเงินสำรองให้มากกว่านี้จนตอนนี้เงินสำรองนั้นหมดประเทศไปแล้วหรือไงซึ่งมีคนมาตอบนะคะบอกว่าตอนนี้เขากำลังหาที่เก็บเงินก็ยังอยู่ไม่ได้หายไปไหนบางคอมเมนต์คนลาวบอกว่าตอนนี้ขนาดแปรงสีฟันจะซื้อยังซื้อไม่ได้เลยค่าเงินเปลี่ยนแปลงทุกวันราคาของก็แพงขึ้นคนลาวตอนนี้มีแต่คนงานไม่มีใครเป็นเจ้าของเลยเศรษฐกิจแบบนี้คนลาวทำได้เป็นเพียงลูกจ้างเท่านั้นแหละบางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้ทุกคนเข้าใจแล้วไม่ใช่เหตุผลที่สปป.ลาวเงินน้อยแต่ว่าอยู่ที่ภาครัฐที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องเงินกีบและอัตราเงินเฟ้อได้ต่างหาก